ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับดอนเป็นหนุ่มชาวสุราษฎร์ธานีด้วยนิสัยที่เป็นวัยรุ่นค่อนข้างเกเรชอบมีเรื่องชกต่อยทำให้เขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลาหลายปีในระหว่างที่ถูกจำคุกอยู่นั้นดอนเกิดสำนึกผิดในการกระทำของตนเองที่ผ่านมาจึงได้ทำตัวเป็นนักโทษชั้นดีมาโดยตลอดและได้ตั้งจิตอธิษฐานบนบานศาลกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้ว่าถ้าตัวเขามีรายชื่อติดในกลุ่มที่ได้รับการอภัยโทษเขาจะบวชเป็นเวลา1 พรรษาและจะตั้งใจศึกษาพระธรรมปฏิบัติตนตามคำสอนในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดเพื่ออาจจะพอแก้ไขลบล้างในสิ่งที่เขาเคยทำผิดในอดีตและแล้ววันที่ดอนรอคอยก็มาถึงเมื่อการทำตัวดีของเขาทำให้เขาได้รับการอภัยโทษในที่สุดหลังจากถูกปล่อยตัวออกมาดอนก็ได้ทำตามคำมั่นสัญญาที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้เขาตัดสินใจออกบวชและจำพรรษาอยู่ที่วัดในแถบบ้านของแฟนสาวของเขาซึ่งอยู่ต่างอำเภอทำให้เขาไม่ค่อยจะคุ้นชินกับผู้คนแถวนี้มากนักภายในวัดแห่งนี้มีพระเนรราวๆ10 รูปซึ่งหนึ่งในนั้นคือหลวงพี่มนซึ่งจะคอยดูแลวัดในเวลาที่ท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่เรียกได้ว่าเป็นรองเจ้าอาวาสเลยก็ว่าได้พระดอนเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาสามเณรและเด็กวัดเนื่องจากพระดอนมีลายสักเต็มตัวแต่พระดอนก็จะคอยสั่งสอนสามเณรและเด็กวัดว่าอะไรถูกอะไรผิดพระดอนได้เลือกกุฏิไม้ยกสูงระดับอกซึ่งอยู่ห่างออกไปจากกุฏิบรรดาหลวงพี่รูปอื่นๆเนื่องจากตัวพระดอนต้องการความสงบในการปฏิบัติธรรมในเย็นวันหนึ่งในขณะที่พระดอนเสร็จสิ้นจากการทำวัดเย็นที่โบสถ์และกำลังเดินกลับมาที่กุฏิพระดอนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามหลังมาด้วยความที่นึกว่าเป็นหลวงพี่ท่านอื่นพระดอนจึงหันหลังกลับไปมองแต่แล้วก็ต้องพบกับความว่างเปล่าบริเวณรอบๆนั้นไม่มีผู้คนหรือแม้แต่สัตว์อยู่เลยทำให้พระดอนรู้สึกหนาวๆร้อนๆอยู่ไม่น้อยจึงรีบสาวเท้ากลับกุฏิก่อนจะรีบอาบน้ำเตรียมตัวเข้าจำวัดตกดึกคืนนั้นพระดอนต้องสะดุ้งตื่นตกใจเมื่อมีเสียงเคาะพื้นดังมาจากใต้ทุนกุฏิตามมาด้วยเสียงทุบข้างฝาที่ดังอย่างเกลี้ยกล่อมราวกับคนที่เคาะนั้นกำลังโมโหใครอยู่พระดอนรีบลุกขึ้นเปิดประตูแล้ววิ่งลงมาดูด้านล่างทันทีแต่เมื่อพระดอนลงมาถึงข้างล่างทุกอย่างกลับเงียบสงัดราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นครั้นจะคิดว่ามีใครมาแกล้งก็แปลกมากเพราะบริเวณรอบกุฏินั้นเป็นพื้นที่โล่งและติดไฟสว่างทั่วทั้งวัดแทบไม่มีที่ให้หลบซ่อนเลยลมเย็นเยือกพัดมากระทบร่างของพระดอนชวนให้ขนลุกพระดอนจึงรีบกลับขึ้นกุฏิทันทีหลังจากที่ล้มตัวลงนอนสักพักก็ได้มีเสียงฝีเท้าราวๆ3-4 คู่เดินวนอยู่รอบๆกุฏิพร้อมกันนั้นบรรดาหมาวัดต่างก็พร้อมใจกันส่งเสียงเห่าหอนอย่างโหยหวนดังไปทั่วบริเวณวัดครั้งนี้พระดอนพยายามข่มใจไม่ออกไปหาที่มาของเสียง
พลางคิดในแง่ดีว่าเสียงฝีเท้านั้นอาจจะเป็นพระลูกวัดที่พากันมารับน้องพระใหม่ก็เป็นได้เพราะพระดอนเองก็เพิ่งมาบวชที่วัดแห่งนี้ได้ไม่นานเมื่อเงียบเสียงหมาหอนพระดอนก็ได้เหลือบดูนาฬิกาและพบว่าเป็นเวลาตี 4แล้วตนจึงได้ลุกขึ้นมาเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วเดินลงจากกุฏิเพื่อไปทำวัดเช้าที่โบสถ์ในใจก็คิดว่าหลวงพี่ท่านอื่นที่มาแกล้งรับน้องคงจะไปทำวัดเช้าที่โบสถ์หมดแล้วแต่พอมาถึงที่โบสถ์พระดอนก็ไม่ได้เจอใครหรือพระรูปไหนมาทำวัดกันเลยเขาจึงตัดสินใจนั่งทำวัดสวดมนต์อยู่เพียงรูปเดียวเนื่องจากเป็นพระบวชใหม่เวลาสวดมนต์จึงจำเป็นต้องกางหนังสืออ่านไปด้วยในขณะที่กำลังจ้องหนังสือสวดมนต์อยู่นั้นพระดอนก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่รอบๆโบสถ์ในใจก็นึกว่าเป็นหลวงพี่รูปอื่นๆที่คงจะมาถึงกันแล้วจึงไม่ได้ละสายตาจากหนังสือแต่เสียงนั้นกลับเดินวนรอบโบสถ์อยู่อย่างนานไม่ยอมเข้ามาเสียทีในขณะที่กำลังพลิกหน้าหนังสือพระดอนก็เหลือบมองออกไปที่นอกโบสถ์พลันเสียงเดินก็ได้เงียบลงภายนอกโบสถ์นั้นมีแต่ความว่างเปล่าพระดอนเริ่มใจคอไม่ดีขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ยังพยายามสวดมนต์ต่อจนเสร็จซึ่งก็เป็นเวลาฟ้าสางพอดีพระดอนได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ไม่กล้าเล่าให้คนอื่นฟังจนกระทั่งวันต่อมาหลังจากที่ทำวัดที่โบสถ์เสร็จแล้วหลวงพี่ท่านอื่นๆก็ได้ไปนั่งรวมกลุ่มกันเสวนาอยู่ที่กุฏิของหลวงพี่มนส่วนพระดอนก็ได้ตัดสินใจเดินกลับกุฏิตามปกติในขณะที่พระดอนกำลังให้อาหารปลาอยู่ที่หน้ากุฏิทันใดนั้นก็ได้มีเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินไกลเข้ามาเรื่อยๆพระดอนเงยหน้าไปมองที่เสียงฝีเท้านั้นแต่ก็ไม่พบอะไรเช่นเคยนั่นใครนะแสดงตัวออกมาเถอะอย่าแกล้งกันแบบนี้เลยสิ้นเสียงพระดอนก็ได้เกิดลมกันโชกแรงขึ้นพัดกลิ่นเหม็นเน่าลอยมาตามลมพระดอนหันมองรอบตัวอย่างหวาดกลัวแต่ก็ไม่พบอะไรกระทั่งแรงลมพัดเอาถุงอาหารปลาในมือร่วงลงน้ำพระดอนจึงรีบก้มลงเก็บเขาต้องตกใจจนแทบสิ้นสติเมื่อเงาที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำนั้นคือเงาของคนกลุ่มใหญ่มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนแก่ผิวกายม่วงคล้ำช้ำเลือดช้ำหนองกำลังทะลึงตามองมายังพระดอนเป็นสายตาเดียวกันด้วยความตกใจพระดอนจึงไม่รอช้ารีบวิ่งหน้าตาตื่นไปยังกุฏิของหลวงพี่มนทันทีพระดอนวิ่งฝ่าเข้าไปกลางวงสนทนาของบรรดาหลวงพี่แล้วไปซุกอยู่ที่ตักของหลวงพี่มนท่ามกลางความตกใจของพระทุกรูปแต่แล้วบรรดาหลวงพี่ก็ต่างพากันหัวเราะชอบใจราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลกหลวงพี่มนได้บอกให้พระดอนตั้งสติให้ดีหลังจากนั้นหลวงพี่มนก็ได้เล่าให้ฟังว่าหลวงพี่ทุกรูปที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ในช่วงแรกต่างก็ต้องเจอดีแบบนี้กันทุกคนแต่ก็ไม่มีใครเล่าให้พระดอนฟังเพราะเกรงว่าจะกลัวจนไม่กล้าจำพรรษามันไม่มีอะไรหรอกเขาแค่อยากได้ส่วนบุญเลยแสดงตัวออกมาให้เห็นเหมือนมารับน้องพระใหม่นั่นแหละเราก็แค่มันสวดมนต์อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้พวกเขา
เดี๋ยวพวกเขาก็ค่อยๆหายกันไปเองแหละหลังจากวันนั้นพระดอนก็ได้หมั่นสวดมนต์และกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บรรดาสัมภเวสีหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหล่านั้นอีกเลยจนกระทั่งลาสิกขาบทออกมาเขาก็ยังหมั่นทำแต่ความดีทำบุญกรวดน้ำแผ่เมตตาให้บรรดาสัมภเวสีอยู่ไม่ขาดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีรับน้องพระหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ